ากาศดีจังเลยเนาะเรามาเดินเล่นกันเนี่ยโอ้น้องมาร์คดูน้ำดิน้ำก็ใสอากาศก็ดีเย็นสบายจริงๆเลยทางนู้นก็เป็นทุ่งนาโหดีมากเลยเนาะถ้าไม่อย่างนั้นด้วยแต่เพราะว่าแถวเนี้ยพ่อเคยมาแล้วเรามาเจอไซเรนเฮดกันใช่ไหมใช่แล้วตอนนี้วันนี้มันจะมีไหมเฮ้ยอยู่นะมาเสียงอะไรเดินอะเสียงมันยักษ์เดินเลยตัวอะไรเดินกันเนี่ยฟังสิอุ้ยน้องมาร์คมีเสียงเฮ้ยไซเรนเฮดมาอีกแล้วเลยน้องมาร์คที่ลงกันก่อนหาที่ลงกันก่อนเร็วเมื่อกี้เสียงมันเดินผ่านไปอะอยู่บนหัวเราเพราะว่าเราอะค่อยๆแอบไปนะอย่าให้ไซเรนเฮดได้ยินเสียงเรานะถ้ามันได้ยินเสียงเราอะมันจะเหยียบเราตรงดินเลยอะเงียบมาไปเร็วเอาหนีกันเถอะเฮ้ยน้องมาร์คทำไมห่างตาพ่อเหมือนเห็นอะไรอยู่ฝั่งเนี้ยเราหันไปดูพร้อมกันไหมเฮ้ยไซเรนเฮ